อ้าวไปดูไม้สักไม้สักที่เราโดนนี่หางๆนะครับแต่ที่มันเข้าเวียดนามคุณผู้ชมดูนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างครับที่เวียดนามฮะน้องสองคนหายหัวร้อนจากข่าวเมื่อกี้ก่อนมาดูอันนี้ก่อนนี่ครับพังลงไปเลยฮะเพราะอะไรอ่ะน้ำมันมาจากไหนไม่รู้มหาศาลมันเซาะถล่มเลยเรียบร้อยครับนี่คือหนึ่งในผลกระทบเท่านั้นนะหนึ่งในผลกระทบที่เกิดจากพายุไมซักนะครับที่หมู่บ้านเกียวจานจังหวัดไลโจวทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนามฮะช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับหลังจากฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับแล้วดินก็ไหลมาเซาะเนี่ยครับบ้านหลังนี้นี่จนคลืนลงไปต่อหน้าต่อตาเขาบอกว่าเจ้าของบ้านดูอยู่เลยเคราะห์ดีนะครับที่สมาชิกเนี่ยอพยพออกมาหมดแล้วนะครับไปล่วงหน้าแล้วก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับอิทธิพลไมซักที่เวียดนามครับนี่แล้วนอกจากทำให้อาคารทั้งหลังคลืนไปแบบนี้แล้วยังไม่หมดนะไมซักที่ว่าเนี่ยนอกจากพายุถล่มน้ำท่วมมาแล้วท่วมตรงไหนอ่ะตรงฟาร์มงูงูหลุดเหรอหลุดจะเป็นพันตัวนะคุณผู้ชม哎呦！啊，哎呦，我两个倒落大啊！你在哪里哇？แหมก็แค่งูเห่างูจงอางพี่จัดการพี่จัดการนี่ยังเห็นภาพแบบตัว2ตัวไม่ใช่ละไม่ยังอยู่ของยังอยู่ดีเฮ้ยใจเย็นพี่น้องเองโอเคอันเนี้ยที่เห็นนะคุณผู้ชมจงอางแบบเนี้ยนั่นลายนั่นนะสามเหลี่ยมมั้งน่ะดูดิโอ้โหแล้วคือตรงเนี้ยมันคือฟาร์มงูมันคือฟาร์มงูที่พอเจอน้ำท่วมแบบนี้แล้วทำไงอ่ะโอ้ยชาวบ้านในเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีนเนี่ยฟาร์มงูนี่แสดงว่ามันมีให้เลือกหลายสายพันธุ์ด้วยนะก็เนี่ยที่เห็นน่ะชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ในน้ำแล้วก็พยายามเลื้อยขึ้นบ้านชาวบ้านก็ต้องป้องกันสิทำยังไงอ่ะโหพี่มีไม้อยู่อันนึงเขี่ยงูแค่นี้พี่ไหวเหรอไม่เอาหรอกแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าพูดถึงที่จีนน่ะมณฑลกวางซีจ้วงอ่ะงูถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่อ่ะก็เป็นภูเขาหินปูนมันก็ไม่ได้เหมาะกับการเพาะปลูกไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีก็คือการเลี้ยงงูมันมีแบบรูในร่องในช่องหินให้งูอาศัยไงก็มีแบบหลายงูอ่ะพี่จงอางก็มีแล้วใช่ปะเห่าก็มีทางมะพร้าวงูสิงหางลายแบบเนี้ยไม่ใช่แค่งูอย่างเดียวฟาร์มนกกระจอกเทศในพื้นที่ก็โดนน้ำพัดซัดมาแบบนี้เหมือนกันนกกระจอกเทศนั่นนกกระจอกเทศนะใช่ลอยคอหนีน้ำท่วมเลยเนี่ยมันก็พยายามหาที่แบบปลอดภัยอ่ะชาวเน็ตจีนก็ถ่ายคลิปมาไกลๆอ่ะทำไมดอมมองเป็นอะไรเป็นงูเหมือนกันไหมเปล่าจะได้พนมมือเห็นมันเทศไม่ใช่อันนั้นพระเทศนี่นกกระจอกซึ่งหลังจากพายุไมซักผ่านไปแล้วเนี่ยนะจีนก็ยังต้องเตรียมรับมือกับนี่ไงไต้ฝุ่นโอ้โหยี่เลยเหรอเนี่ยเห็นบอกนี่ลูกใหญ่มากเลยนะก็นี่คาดว่าจะขึ้นฝั่งจีนในมณฑลเจ้อเจียงแล้วก็ฝูเจี้ยนช่วงเนี่ยค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้วันที่9ใช่ไหมช่วงปลายสัปดาห์น่ะ11 12แบบเนี้ยก็เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังกันนะคะ